Are you sure? Okay, possible. Everyone keep it up. 1, 2, 3. Up and kick. Up and kick. Up and kick. Kick and up. คุณครับเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย Everyone one more time พร้อม1 2 3ทุกไป Everyone and for free เป็น1 minute you want to try to start you know try to start นี่ว่าอ่านหัวโอเคพร้อมแล้วลูกตีลูกตีโอเค sure โอเคถ้าพร้อมแล้วรอบนี้1 2 3จุดได้ up ไป Everyone please catch your hand โอเคแล้วก็สามารถการเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวครั้งนี้ครับจะกลับมาแล้วก็ประจำที่เสร็จแล้วโพสต์หน้าโชว์ด้วยได้ครับผมโอเคทุกคนใช่แล้วครับแต่ช่วงต่อไปคุณจะทำยังไงที่จะต้องมีภาษาอย่างไรนะครับจ้าอีกเรื่องนึงที่เราเลือกสิ่งหมายไปดูสิ่งหมายไปเค้กนะแล้วยังได้ความรักกันด้วยได้ด้วยนะครับหอมแก้มกันหน่อยแล้วโอ้โหส่งเลยนี่ให้เขินอะไรนะโอเค go to the next action everyone for this action they will show you how to play hula hoop learning and dancing站起来，站起
sekarang Kudaon Show dan แข็งแรงก็ได้นะนิสัยโอ้ยเฮ้ขอสตาร์ทเก็บลงหน่อยซับเร็วเร็วพีมาแล้วสตาร์ทของน้องมะนาวไปเลสโก้ and it's a thank you ดอกเล็กจำ Are you okay? นี่เรามีอะไรมาโชว์บ้าง He really strong He wants sit up show เอาละลงไป sit up นับสักทีหนึ่งเอา one เอาอีกทีหนึ่ง two อีกที three please come to hand the red corner Thank you man sit down please hey hey sit there hey sorry hey get out no that's it พี่แชมป์มันรุนแรงจริงแกน่า What do you want? She wants to show them. Okay, music bar. I have to be special. Please clap your hands, Miss Natalie. Thank you so much. เอาละฮะอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือกรรมการห้ามมวยฮะชกมวยไทยต้องการกราบไหว้ครูบาอาจารย์มาเสียหน่อยฮะเริ่มจากฝ่ายมุมแดงเรดคอนเนอร์มิสเตอร์โบวิ่งสิทธิ์ของสาวาโอเคเอ็กซ์ไซส์ฮะอ้าวกราบลงมา Art of Thai Boxing โอ้โหเสียกำลังใจไปเลยอ้าวนี่ฮะไอ้หนุ่มด้านมุมนั้นมาแล้วคำเดียวโอเคเลยนี่แหละครับ The Red Corner โอ้ทางโน้นลงมาแล้วนี่นั่งที่เชิญนะฮะเราไปดูการกราบไหว้ครูบาอาจารย์ของการด้านบูคอนเนอร์แล้วกราบลงขึ้นอ้าวนี่ฮะ Art of Thai Boxing เซนนะฮะไทยสไตล์อะไรดูที่ฟูเป็นไรอ่ะหลับ sleeping และเคลียร์กับเทรนเนอร์ตีแคทโอ้โนเฮ้ยโอ้โหนี่ฮะอย่างที่บอกแชมป์ของเรามี30 สมัยไม่เคยแพ้ใครเราดูกันว่าวันนี้เขาจะครองแชมป์ได้หรือเปล่าฮะไปแล้วโนแล้วซีนโอเคและนี่แหละครับ The Blue Corner โอเคไปซิดดาวน์สตาร์ทเราวัน ที่ของเรานะฮะนะด้วยความรวดเร็วโอเคไปพอแล้วไปเริ่มยกที่ฮะกรรมการเรียกนักชกลงกลางเวทีคุยกติกากันสักเล็กน้อยเสียงระฆังดังขึ้นกรรมการไฟเริ่มเป็นของฝ่ายเล่นคนนี้ฮะตูนหัวกลับเข้าไปเล่นคิกเรดดี้คิกโอ้โหกูคิกเข้าไปยังไม่ถึงเลยคิกเลยยิงเรดคอนเนอร์ใส่เข้าไปฮะและคิกโอ้ my god เป๊ะ 2 3 4 5 6 7 8 นาตาลี Hey trainer what is that Hey bro get out no oh what is that Wrestling go upเลย
คู่สตาร์ทเอาละยกขบวนขึ้นมาเลยฮะเดี๋ยว